อนนี้เราเที่ยวรอบโลกมา45วันละแล้วเราก็พบว่าจริงๆแล้วทุกที่ในโลกอ่ะมันมีเรื่องราวที่เชื่อมต่อกันทั้งทางประวัติศาสตร์และสถานที่ไม่ว่าจะแบบเอเชียยุโรปหรือแม้กระทั่งทั่วโลกใต้ก็เลยคิดว่าจะมาเล่าให้ฟังว่า45วันที่ผ่านมาเราเจออะไรบ้างและเรื่องราวของทุกที่ในโลกเนี่ยมันมาเชื่อมต่อกันกลายเป็น1โลก1เรื่องได้ยังไงเรื่องที่เราเล่าเนี่ยจะค่อนข้างยาวนี่ก็เลยเป็นสารบัญนะคะซึ่งเราจะเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นของกรีกโรมันการเข้ามาของมุสลิมในยุโรปการที่สเปนรีคอนควิสตาศาสนาคริสต์กลับคืนมายุคเฟื่องฟูของศิลปะเรเนซองส์ Age of Discovery ที่ผู้คนไปค้นพบทวีปใหม่ๆการปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วก็งานศิลปะในช่วงสงครามโลกและสงครามเย็นค่ะเพื่อมีใครสงสัยว่าทำไมไม่เล่าเรื่องศิลปะอย่างเดียวทำไมต้องเล่าการเมืองและประวัติศาสตร์มาด้วยคือศิลปะจริงๆแล้วมันเป็นศาสตร์แห่งการสื่อสารเนอะแล้วเรื่องราวที่คนสื่อสารมันก็เป็นเรื่องที่ถ้าเราไม่รู้คอนเท็กซ์ของประวัติศาสตร์เราก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องโชว์รวยทำไมต้องโชว์เก่งของประเทศและต่างๆด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเข้าใจศิลปะได้แบบสนุกมากขึ้นแต่บอกก่อนว่าเราก็ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์เราก็ไม่ใช่อาจารย์ที่ไหนนะเราก็เป็นแค่คนชอบศิลปะคนหนึ่งดังนั้นถ้าข้อมูลเรามันมีอะไรที่แบบอะไรอย่างเงี้ยก็แก้ไขกันได้อย่างใจดีแล้วก็ส่วนใหญ่ข้อมูลที่เรารับรู้มาเนี่ยก็จะมาจากการรีเสิร์ชอ่านหนังสือหรือไม่ก็การฟังจากสถานที่ที่เราไปเที่ยวมานะคะมาแล้วก็ไปดูกันต่อเรื่องทั้งหมดของเราเริ่มจากประมาณ2 ล้านปีก่อนแถวทันซาเนียประเทศแอฟริกานะคะมีการเจอกะโหลกของสิ่งที่ในอนาคตจะกลายมาเป็นมนุษย์ปัจจุบันแต่ทวีปแอฟริกาเอาไว้คลิปหน้าตอนนี้เรากลับมาเล่าเรื่องยุโรปก่อนเวลาที่เราฟังประวัติศาสตร์โลกคนมักจะพูดถึงกรีกกับโรมันบ่อยมากเลยแต่คนมักจะไม่ค่อยได้อธิบายว่ากรีกกับโรมันคืออะไรจริงๆแล้วทั้งสองที่อะค่ะมันเป็นสถานที่แยกจากกันก็คือมีกรีกและมีโรมันแต่ภายหลังเนี่ยเขาจะมารวมกันซึ่งเดี๋ยวจะเล่าออริจินของทั้งสองที่ให้ฟังก่อนกรีกเนี่ยเขาเริ่มจากเป็นวัฒนธรรมไมซีเนียนนะคะซึ่งเก่งกาจด้านการคิดค้นประชาธิปไตยหรือเทพปรนำต่างๆซึ่งให้คิดซะว่ากรีกอะเป็นเด็กเนิร์ดเก่งเรื่องวิชาการแต่ข้างๆห้องเด็กเนิร์ดเนี่ยมีเด็กเกย์อยู่ก็คืออารยธรรมโรมันที่เกิดขึ้นในภายหลังแต่โรมันเนี่ยเขาเป็นอารยธรรมที่เน้นสงครามมากเพราะว่าเขาเชื่อว่าเขามีต้นกำเนิดเป็นฝาแฝดที่หมาป่าเก็บมาเลี้ยงทำให้โรมันที่รบเก่งเนี่ยก็มาตีกรีกแต่วัฒนธรรมบนโลกนี้ค่ะมันสูงลงต่ำเนาะแปลว่าที่ไหนที่อารยธรรมละเอียดอ่อนและสวยงามกว่าเนี่ยก็มักจะถูกที่อารยธรรมแบบน้อยกว่าเนี่ยอดอปเข้ามานอกจากวรรณกรรมกรีกแล้วกรีกโรมันให้อะไรกับโลกนี้บ้างจริงๆให้เยอะนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นรากฐานของวัฒนธรรมยุโรปกระแสหลักเลยทีเดียวอย่างแรกก็คืองานศิลปะและสถาปัตยกรรมเนาะถ้าเกิดว่าใครดูช่องเรามาสักพักหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกว่าเราพูดถึงศิลปะสไตล์กรีกโรมันศิลปะเรเนซองส์ที่เป็นการฟื้นฟูกรีกโรมันอะไรเงี้ยบ่อยมากเมนชั่นซ้ำๆอยู่นั่นแหละแต่หัวใจของงานศิลปะกรีกโรมันจริงๆคืออะไรจริงๆแล้วหัวใจของมันน่ะคือความงามในความสมมาตรและการใช้คณิตศาสตร์เข้ามาทำให้เกิดความสวยงามที่สมบูรณ์ที่สุดคือชาวกรีกโรมันเนี่ยเขาชื่นชอบความสมดุลเนอะแบบว่ามีขาวก็ต้องมีดำมีเหนือก็ต้องมีใต้รูปทรงที่สวยงามที่สุดคือรูปทรงที่แบบมันสมมาตร symmetrical ทุกอย่างเป๊ะไปหมดไม่ว่าจะการสร้างเสาดอริกไอออนิกหรือโครินเทียนเนี่ยเขาก็จะทำให้มันเป๊ะแล้วก็มีการใช้รูปทรงอาร์ชเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งในยุคปัจจุบันเราอาจจะรู้สึกว่าไอ้ทรงกับประตูแบบอาร์ชเนี่ยมันเป็นของทั่วไปแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่สร้างยากมากเลยนะคะโดยเฉพาะในอดีตถ้าเป็นการวาดรูปคนหรือปั้นรูปคนต่างๆเนี่ยเขาก็จะปั้นร่างกายที่แบบกล้ามฟิตเปียหุ่นดีที่สุดเพราะว่าเขารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ใกล้เคียงกับพระเจ้ามากที่สุดเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็สมจริงความชอบตัวเลขและความสมมาตรของชาวกรีกโรมันเนี่ยทำให้มีบรรณารักษ์คนหนึ่งเขาซัสเปกว่าโลกนี้มีขั้วโลกเหนือก็จะต้องมีขั้วโลกใต้แล้วเขาก็ใช้การสังเกตเงาในน้ำเพื่อคิดสูตรคำนวณแบบระยะทางรวมถึงเส้น circumnavigation ของโลกซึ่งตัวสูตรนี้และทฤษฎีนี้เป็นตัวการที่ทำให้ในที่สุดวัฒนธรรมที่สืบต่อจากกรีกโรมันสามารถตามหาแอนตาร์กติกาซึ่งเป็นทวีปที่อยู่ใต้สุดของโลกก็คือขั้วโลกใต้เจอรวมถึงสามารถแบบเดินเรือไปยังที่ต่างๆได้แบบค่อนข้างจะเร็วและแอดวานซ์มากๆเพราะว่าเขาได้รับเบสไลน์ความรู้มาจากตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่วัฒนธรรมพวกนี้ตั้งแต่ก่อน
คริสตกาลอีกมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดค่ะตัดภาพมาที่อีกฟากหนึ่งของโลกมีอีกอารยธรรมหนึ่งที่ชื่นชอบในคณิตศาสตร์รูปทรงอาร์ชและความเป๊ะของเลขาคณิตเกิดขึ้นมาพวกเขามีตัวอักษรและเทพประนำเป็นของตัวเองและเดี๋ยวในที่สุดกรีกโรมันและอาณาจักรฝั่งเนี้ยก็จะปะทะกันเวลาผ่านไปกรีกโรมันเขาก็เป็นพี่ใหญ่เนอะปกครองทั้งคาบสมุทรไอเบีเรียอิตาลีแล้วก็จุดที่เป็นตุรกีปัจจุบันแต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปค่ะเพราะว่าที่แอฟริกาเหนือในบริเวณที่ชื่ออัลอันดาลุสมีนายพลที่เป็นมุสลิมคนหนึ่งเก่งมากๆบุกคาบสมุทรไอเบีเรียนะคะเสร็จแล้วก็ก่อตั้งราชวงศ์อุมัยยัดซึ่งเป็นราชวงศ์มุสลิมทำให้แถบไอเบีเรียเนี่ยจากเดิมเคยเป็นกรีกโรมันก็เริ่มตกเป็นของชาวมุสลิมทำให้งานศิลปะเนี่ยเริ่มมีการผสมผสานกันละเอกลักษณ์ของงานศิลปะแบบมุสลิมก็คือชอบความสมดุลสมมาตรและคณิตศาสตร์เช่นเดียวกันแล้วก็ชอบรูปทรงอาร์ชเหมือนกันด้วยชอบสร้างแพทเทิร์นจากรูปทรงเลขาคณิตดอกไม้ใบไม้แล้วก็ใช้คาลิกราฟีหรือว่าการเอาตัวอักษรของตัวเองเนี่ยมาตกแต่งอย่างสวยงามทำให้ความสวยงามแบบฝั่งมุสลิมกรีกโรมันอะคล้ายกันมากจนบางทีเขาสามารถ reuse สถาปัตยกรรมกันได้เช่นยกตัวอย่างไอเกียโซเฟียที่อิสตันบูลค่ะโบสถ์นี้เดิมสร้างเป็นโบสถ์คริสต์นะคะแล้วก็เป็นโบสถ์คริสต์อย่างเนิ่นนานเลยจนกระทั่งคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยถูกตีแตกโดยออสมันเดอะเฟิร์สซึ่งเป็นคนมุสลิมเนาะแต่ว่าพอเขามาเห็นอาเกียโซเฟียเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันสวยมากเลยเพราะอย่างที่บอกว่าความงามกรีกโรมันกับความงามแบบชาวมุสลิมมันมีจุดที่เชื่อมต่อกันได้เขาก็เลยเปลี่ยนอาเกียโซเฟียเป็นมัสยิดโดยการเปลี่ยนการตกแต่งประดับทาสีใหม่แต่ว่าโครงข้างในยังคงเป็นโบสถ์คริสต์นะคะปัจจุบันเนี่ยพอมันมีการปรับปรุงอาเกียโซเฟียหลายๆครั้งเข้าบางทีก็มีคนเตาะเข้าไปเจอกำแพงหรือว่าภาพวาดเก่าๆที่เป็นศาสนาคริสต์อยู่ข้างในก็มีต่อมาเราจะรู้จักแอเรียนี้ว่าอาณาจักรออตโตมันนะคะจากโรมันมาตีกรีกจนกระทั่งโรมันกับกรีกผนวกกันจนกระทั่งโรมันแตกออกเป็นตะวันออกและตะวันตกในที่สุดโรมันตะวันออกเนี่ยก็ถูกออตโตมันนะคะยึดแล้วก็เอาพื้นที่ของอาณาจักรโรมันตะวันออกเป็นของตัวเองไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักรโรมันตะวันตกเราจะย้อนเวลากลับไป600ปีก่อนคริสตกาลนะคะที่ชายฝั่งอิตาลีมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเนโปลีถูกตั้งขึ้นมาความโดดเด่นของเมืองนี้คือมันอยู่ข้างๆเมืองพักร้อนตากอากาศที่ชื่อว่าปอมเปอีซึ่งมีวิวภูเขาไฟแบบอันใหญ่สวยมากเมืองปอมเปอีวันหนึ่งถูกภูเขาไฟระเบิดลงมาทับจนกระทั่งเมืองหายไปเลยนะคะแต่ว่าเนโปลีเนี่ยก็ยังอยู่ต่อไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อตอนหลังเป็นเนโปลซึ่งเป็นเมืองที่โดดเด่นเพราะว่าเป็นต้นกำเนิดพิซซ่ามาการิต้าตัดเองไม่ขาดครับผมน้องบอบบางเหมือนทิชชู่เปียก แต่น่าจะอร่อยมากแล้วข้างๆมันนะคะก็มีอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมดิโอลานัมภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นมิลานซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางของแฟชั่นแต่ก่อนจะมีชื่อเสียงเรื่องแฟชั่นเมืองแถบนี้เนี่ยมีชื่อเสียงว่าเขาให้โสเภณีเนี่ยเป็นอาชีพถูกกฎหมายเป็นอาชีพทั่วๆไปนะคะโดยโสเภณีในยุคกรีกโรมันเนี่ยจะใส่รองเท้าที่ปั๊มตัวอักษรแบบกลับหน้ามาหลังเป็นคำว่า follow me ซึ่งสมัยก่อนถนนมันไม่ได้โบกอิฐโบกปูนใช่ไหมเขาก็เดินลงไปบนพื้นทรายตัวอักษรว่าตามฉันมาสิก็จะประทับลงบนพื้นทรายหลักฐานเหล่านี้ปรากฏในเมืองปอมเปอีที่ถูกลาวาถมทับเหมือนปิดการเวลาไว้และตามฝาผนังโรงอาบน้ำทั่วไปในอิตาลีเลยจุดที่อิตาลีแบบโคตรพิมหาจารโรมันเลยเนี่ยก็คือตอนที่โรมันแบ่งออกเป็นโรมันตะวันออกกับตะวันตกกรุงโรมของอิตาลีเนี่ยเป็นเมืองหลวงของโรมันตะวันตกนะคะอิตาลีเนี่ยคงความเป็นกรีกโรมันแล้วก็ยุโรปจ๋าๆไปจนถึงยุคเรเนซองส์ที่มีดาวินชีหรือว่าคาราวาโจซึ่งเป็นศิลปินดังโผล่ขึ้นมาเลยเนาะแต่มันมีบางประเทศค่ะที่เริ่มมาเป็นกรีกโรมันเสร็จแล้วโดนตีแตกโดยประเทศอื่นทำให้งานศิลปะเนี่ยถูกอิมโฟลูเอนซ์จากชาติอื่นเช่นสเปนก่อนหน้าที่จะเป็นประเทศสเปนที่เรารู้จักกันในปัจจุบันบริเวณนี้ถูกเรียกว่าคาบสมุทรไอเบีเรียส่วนแถบชายฝั่งทะเลมีชื่อว่า Costa del Sol โซแปลว่าพระอาทิตย์คอสตาคือชายฝั่งแปลตรงตัวว่าชายฝั่งแห่งพระอาทิตย์ที่นี่มีเมืองที่จะมีความสำคัญตลอดประวัติศาสตร์สเปนและยุโรปเลยชื่อว่ามาลากาเนี่ยเดิมเป็นเมืองที่ถูกสร้างโดยชาวฟินิเชียนเป็นเผ่านักเดินเรือที่เก่งกาจที่มาจากแถบซีเรียเลบานอนอิสราเอลซึ่งเขานับถือเทพเจ้าแห่งพายุแล้วก็ประดิษฐ์การเขียนแบบโฟเนติกซึ่งระบบการเขียนแบบนี้เป็นรากฐานของระบบการเขียนที่เราใช้ในปัจจุบัน
ชาวโรมันเขาเป็นนักสร้างเนอะชอบสร้างอะไรแบบสมบูรณ์สมมาตรอะไรอย่างนี้พอเขายึดมาลากาแล้วใช้เป็นเมืองท่าเขาก็เริ่มสร้างรากฐานของสถาปัตยกรรมเด่นๆในมาลากาเช่นกันจากโรมันมาตีกรีกจนกระทั่งโรมันกับกรีกผนวกกันจนกระทั่งโรมันแตกออกเป็นตะวันออกและตะวันตกในที่สุดโรมันตะวันออกเนี่ยก็ถูกออตโตมันนะคะยึดแล้วก็เอาพื้นที่ของอาณาจักรโรมันตะวันออกเป็นของตัวเองไปซึ่งมาลากาเนี่ยอยู่ในฝั่งโรมันตะวันตกค่ะทำให้สถาปัตยกรรมในมาลากาเนี่ยตัวโครงของตึกอะค่ะเป็นโรมันเลยแต่ว่าลายตกแต่งเนี่ยมีความเป็นมุสลิมอยู่แปลว่าอะไรตามหลักศาสนานะคะทำให้วัฒนธรรมมุสลิมบางที่เนี่ยไม่นิยมการวาดมนุษย์เขาก็จะตกแต่งด้วยลวดลาย geometry calligraphy หรือว่าการเอาแพทเทิร์นของใบไม้หรือรูปทรงเลขาคณิตมาต่อกันให้เป็นลายแทนขอย้อนกลับไปที่อาเกียโซเฟียอีกรอบอาเกียโซเฟียเนี่ยตรงตามคติความสวยงามแบบกรีกโรมันตรงที่มันสมบูรณ์สมมาตรและเลขาคณิตซึ่งชาวเติร์กที่เป็นมุสลิมตอนนั้นน่ะก็มองว่าโครงเนี้ยสวยเหมือนกันเขาก็เลยทำแค่ตกแต่งใหม่เท่านั้นซึ่งสถานการณ์ที่มาลากาก็คล้ายๆกันค่ะทีนี้กลับมาที่ส่วนอื่นของประเทศสเปนนะคะคือโอเคมีบางส่วนถูกชาวมัวยึดไปแต่ว่าเราก็ต้องอย่าลืมว่าเดิมเนี่ยเขาเป็นคริสต์กันมาก่อนเนอะในบริเวณนี้แล้วเขาจะยอมให้วัฒนธรรมอื่นเนี่ยมากลืนวัฒนธรรมเขาได้อย่างไรก็เลยเกิด movement ที่เรียกว่า Reconquista นะคะหรือการพยายามจะทำให้สเปนเนี่ยเป็นคริสต์อีกครั้งหนึ่งซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ประมาณปี 800 นะคะเมืองหลักๆที่อยู่ฝั่งคริสเตียนเนี่ยก็จะมีคาตาโลเนียวาเลนเซียอารากอนอะไรอย่างนี้ซึ่งเมืองหลวงของอาณาจักรคาตาโลเนียเนี่ยก็คือบาร์เซโลนานะคะซึ่งอีกประมาณ 2,000 กว่าปีให้หลังเขาจะสร้างทีมบอลที่ชื่อบาซ่าขึ้นมาแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้กลับมาที่สู้กับมุสลิมก่อนตอนนี้ดินแดนแถบคาบสมุทรไอเบีเรียที่ตกเป็นของมุสลิมเนี่ยมีชื่อใหม่ว่าอัลอันดาลุสซึ่งเป็นชื่อที่เพราะมากๆซึ่งอัลอันดาลุสอะมีความเจริญด้านวิทยาศาสตร์มากแบบเจริญสุดๆไปเลยแต่ว่าในตัวตรงจุดนี้เองอ่ะเขาก็ยังมีการต่อสู้กันเองในราชวงศ์มุสลิมต่างๆและความอ่อนแอของมุสลิมในพื้นที่เนี่ยเริ่มมาจากตรงฝั่งใต้ของอัลอันดาลุสค่ะตอนนี้เนี่ยเราจะพูดถึงแถบโมร็อกโกละโมร็อกโกเนี่ยอยู่ในแอฟริกาเหนือก็จริงนะคะแต่ว่าตอนนั้นอัลอันดาลุสเนี่ยมีอาณาเขตที่ใหญ่มากแล้วก็เกิดการสงครามภายในนั่นนี่นู่นราชวงศ์เดิมที่ชื่ออัลโมราวิดถูกล้มโดยราชวงศ์ใหม่ที่ชื่ออัลโมฮัดซึ่งเป็นพวกมุสลิมเบอร์เบอร์แต่อย่างที่บอกว่าเรื่องฝั่งแอฟริกาเนี่ยเอาไว้ที่หลัง anyway ความอ่อนแอภายในของราชวงศ์มุสลิมไปบวกกับการที่2ราชวงศ์ของฝั่งคริสเตียนเขาจับมือกันผ่านการแต่งงานของเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอนและอิสเบลออฟคาสติลพอแต่งงานกันปั๊บเขาก็รวมอาณาเขตกันแล้วก็ตั้งชื่อว่าเอสปัญญาหรือสเปนนั่นเองซึ่งมาจากชื่อโบราณก็คือฮิสปาเนียอย่างไรก็ตามพอ2คนนี้แต่งงานกันแล้วอะคือมันแข็งแกร่งมากก็เลยแบบว่าทำการไล่ชาวมุสลิมในคาบสมุทรไอเบีเรียเนี่ยออกไปหมดเลยไล่สำเร็จแต่การทำสงครามเนี่ยมันใช้เงินเยอะใช่ไหมคะแล้วมันจะต้องมีจุดพลิกผันที่ทำให้สเปนเขารวยไม่อย่างนั้นเนี่ยงานศิลปะในบาร์เซโลนาในมาลากาเนี่ยมันไม่สวยอลังการขนาดนี้หรอกซึ่งคีย์สำคัญของความรวยของสเปนเนี่ยอยู่ที่มาลากาค่ะมีปราสาทแห่งหนึ่งสร้างขึ้นมาเล่นๆเพื่อเป็นที่ระลึกถึงคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเพราะว่าเขาคนนี้เป็นคนที่นำเงินและทองมหาศาลมาให้สเปนผ่านการไปค้นพบโลกใหม่ที่ตัวเขาเองจนวันตายก็เชื่อว่าตัวเองเจออินเดียแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขาเจอก็คืออเมริกาเราสามารถเข้าใจการเดินทางของโคลัมบัสได้จากตัวปราสาทเล็กๆอนุสรณ์อันนี้ที่เราไปเลยตัวปราสาทแห่งนี้มีหอคอยฝั่งหนึ่งสร้างขึ้นเป็นพาโกดาเพื่อระลึกถึงเอเชียซึ่งเป็นสิ่งที่สเปนอยากได้ที่นี่เนี่ยเป็นอนุสรณ์ของการแบ่งโลกนะคะตอนปี 1484 จนถึง 15 นิดๆเนี่ยคริสโตเฟอร์โคลัมบัสซึ่งเป็นคนอิตาเลียนนะเขาได้ฟันดิ้งในการไปเดินทางสำรวจโลกแล้วเขาก็ไปเจออเมริกาพอเจอเนี่ยสเปนกับโปรตุเกสเขาก็ทะเลาะกันว่าใครควรจะได้ทวีปนี้ไปแต่ว่ามันก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์มากๆเลยตอนนี้เราเข้าสู่ยุคที่ชื่อ Age of Discovery แล้วนะคะเป็นยุคล่าอาณานิคมที่ทุกคนเนี่ยพยายามจะหาแผ่นดินใหม่ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าสเปนอยากได้เอเชียแต่เขาดันไปทำสัญญาแบ่งโลกกับโปรตุเกสไว้ค่ะสัญญานั้นชื่อว่า Treaty of Tordesillas ซึ่งเมื่อก่อนตอนเด็กเราเรียกมันว่า Treaty of Tortilla แต่อย่าไปจำแบบนั้น
นเราอะชอบงานอาร์ตของ Age of Discovery มากเพราะว่าเราชอบแผนที่และยุคนี้เป็นยุคที่แผนที่อะถูกวาดแบบอลังการที่สุดใส่จินตนาการเข้าไปเยอะที่สุดมันเป็นแผนที่ที่แสดงให้เห็นถึงมุมมองของคนที่มีต่อโลกยุคนั้นว่าแบบเขาคิดว่าแผ่นดินที่เขาจะไปเจอมันมีสัตว์ประหลาดมีมังกรมีคนแปลกๆเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยและแผนที่หรือเส้นที่ทำให้เห็นว่าสเปนและโปรตุเกสคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าโลกมากขนาดไหนคือแผนที่อันนี้ค่ะแผนที่อันนี้แสดงถึงเส้นที่สเปนกับโปรตุเกสตัดสินใจคุยกันเองอยู่2ประเทศเลยนะแบ่งโลกออกเป็น2ส่วนเธอเอาไปส่วนหนึ่งฉันเอาไปส่วนหนึ่งเราจะได้ไม่รบกันเพราะคนอื่นในโลกไม่มีใครสู้เราได้อยู่แล้วนี่ซึ่งมุมมองเนี้ยจะผิดในภายหลังนะแต่ไม่เป็นไรเรามาเล่าเรื่องไอ้เส้นนี้กันก่อนตอนที่เส้นนี้ถูกขีดขึ้นคนยังสำรวจโลกกันไม่ครบนะคะยังมีแอเรียใหญ่ๆจำนวนมากที่ยังไม่ถูกเจอเช่นเซาท์อเมริกาหรือแอฟริกาบางส่วนและที่สำคัญที่สุดก็คือแอนตาร์กติกาเทราออสตราลิสอินคอกนิตาเนี่ยก็ยังไม่ถูกเจอเช่นกันสเปนกับโปรตุเกสเขามาคุยกันว่าเรามาแบ่งเส้นกันดีกว่าโดยเสนอว่าให้โป๊ปเป็นคนตัดสินใจไหมว่าเส้นจะอยู่ตรงไหนโป๊ปเนี่ยคือผู้นำสูงสุดของศาสนาคริสต์ซึ่งมีอำนาจเหนือกษัตริย์ทั้งปวงเนอะก็คือเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแต่บังเอิญว่าโป๊ปคนปัจจุบันในตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนสเปนค่ะเขาก็เลยขีดเส้นที่ทำให้สเปนได้เปรียบมากๆวงเล็บก็เลยเป็นสาเหตุที่เราเรียกมีสิ่งนี้ว่า Treaty of Tortilla เพราะเรารู้สึกว่าแม่งสเปนเอาไปแดกเยอะมากยังไงก็ตามโปรตุเกสเนี่ยเขารู้สึกว่าดีลเนี่ยไม่แย่จนเกินไปเพราะว่าเขาโฟกัสที่เอเชียเพราะเอเชียมีอินเดียและอินเดียมีเครื่องเทศแปลว่าเงินแล้วจริงๆสเปนถึงจะแบบได้แอเรียมาเยอะละลึกๆก็ยังอยากได้เอเชียเช่นกันเพราะนอกจากสไปซ์จากอินเดียแล้วเนี่ยเอเชียยังมีผ้าไหมแล้วก็ชาของจีนอีกคือมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยก็เลยตัดสินใจสปอนเซอร์โคลัมบัสตอนที่โคลัมบัสมาบอกว่าเฮ้ยนายเดี๋ยวเราหาวิธีไปเอเชียแบบอ้อมไปอีกทางไอ้โปรตุเกสมันไปขวาใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปซ้ายขับเรือไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชนเอเชียเองกษัตริย์ฟังแล้วก็แบบmake sense ก็เลยให้เงินโคลัมบัสไปนะคะแต่สิ่งที่โคลัมบัสเจอก็อย่างที่เรารู้กันคือโลกใหม่เนาะก็คืออเมริกาซึ่งหลายปีให้หลังเนี่ยนักสำรวจชาวสเปน Spanish Conquistador คนหนึ่งชื่อว่าฟรานซิสโกปิซาโรนะคะก็จะไปเจอเมืองคุสโคของชาวอินคาแล้วก็เข้าไปบุกยึดสมบัติแล้วก็ทำให้ชาวอินคาเนี่ยตัดสินใจทำลายทางเดินไปสู่มาชูปิชูทำให้มาชูปิชูหายเป็นนานเลยกว่าจะมีคนเพิ่งเจอเมื่อไม่นานมานี้นะคะสาเหตุที่ปิซาโรหรือสเปนเนี่ยมายึดอะไรทำอินคาได้อย่างรวดเร็วเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าคนพื้นเมืองเนี่ยเสียชีวิตไปเยอะแล้วจากโรคระบาดทำให้แบบคนหายไปเยอะมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเทคโนโลยีของคนขาวที่มีเนี่ยไฮเทคกว่าเยอะเช่นปืนหรือเหล็กแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยอาณาจักรอินคานอกจากเหนื่อยจากซีวิลวอร์ที่พี่น้องทะเลาะกันแล้วเนี่ยนะคะเขาไม่เข้าใจเลยว่าคนขาวอันตรายขนาดไหนจนกระทั่งมันสายไปแล้วทำให้ตัวผู้นำของอาณาจักรอินคาเนี่ยถูกจับแล้วก็ถูกประหารชีวิตซึ่งถ้าจะฟังแบบละเอียดจริงๆแนะนำไปดูคลิปคุสโคที่เราไปเที่ยวมาชูปิชูดีกว่านี่ก็จะแบบขยายความไปเลยตอนนี้ยุโรปได้ความรุ่มรวยมหาศาลมาจากการที่ตัวเองไปยึดประเทศอื่นๆใช่ไหมคะพอเงินเยอะๆเริ่มมีความสงบเนี่ยก็เริ่มเกิดความสนใจในศิลปะอย่างมากอีกครั้งหนึ่งก็เลยเข้าสู่ยุคเรเนซองส์หรือการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการแล้วไอ้ศิลปะและวิทยาการที่ไปเอามาฟื้นฟูเนี่ยก็คือศิลปะกรีกโรมันนั่นเองแต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้เอามาทั้งหมดนะเขาก็เลือกแค่จุดที่เขารู้สึกว่านี่สวยจังแบบ good old day เอามาทำใหม่ซึ่งศูนย์กลางของการเรเนซองส์เนี่ยตอนแรกอยู่ที่ฟลอเรนซ์อิตาลีนะคะซึ่งปั่นไม่ได้ไปแต่ว่าเขาฟื้นฟูขึ้นมาด้วยศิลปินดังๆเช่นลีโอนาร์โด ดาวินชีซึ่งได้เงินสนับสนุนมาจากครอบครัวเมอร์แชนต์ที่รวยขึ้นมาเช่นครอบครัวเมดิชีซึ่งชนชั้นพ่อค้าที่ร่ำรวยเนี่ยเป็นชนชั้นใหม่นะคะเมื่อก่อนเนี่ยโลกเรามีแค่ชนชั้นสูงแล้วก็ไพร่มีอยู่แค่นั้นแต่ว่าพอหลังๆมันมีการค้ามันมีอะไรเนี่ยก็เริ่มมีชนชั้นกลางเกิดขึ้นมาทีเนี้ยศิลปินเดิมจากที่ทำงานรับใช้กษัตริย์ชนชั้นสูงศาสนาอย่างเดียวเพราะว่าแน่นอนว่าไพร่ไม่มีเงินจ้างก็มีลูกค้ากลุ่มใหม่ก็คือชนชั้นกลางศิลปินเนี่ยก็เลยเริ่มมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็เริ่มมีโรงเรียนสอนศิลปะเกิดขึ้นมาทีนี้พอคนธรรมดาที่ไม่ใช่ชนชั้นสูงสามารถ afford ศิลปะได้ชนชั้นสูงก็
ทนไม่ได้ถูกปะเราก็จะต้องเวอร์กว่าคนธรรมดาเข้าไปอีกก็เลยเริ่มบอกศิลปินว่าให้ทำงานให้มันเวอร์ขึ้นไปอีกแค่กรีกโรมันไม่พอแล้วก็เลยเริ่มเกิดงานศิลปะยุคเช่นบาโรกที่เน้นความเวอร์ตกแต่งอย่างหรูหราแล้วก็เล่นใหญ่สุดๆโดยมันเริ่มมาจากอิตาลีนะคะแล้วไปพีคที่สุดที่พระราชวังแวร์ซายน์ที่ฝรั่งเศสซึ่งหลุยส์เดอ14เนี่ยเป็นคนสร้างซึ่งความอลังการของแวร์ซายน์เนี่ยมันสั่นสะเทือนไปทั้งยุโรปนะแบบราชวงศ์ไหนใครมาเยี่ยมก็จะแบบแพนิคฉันต้องกลับไปสร้างพระราชวังฉันให้อลังการบ้างยกตัวอย่างเช่นพระราชวังเชิญบรุนในเวียนนานะคะซึ่งก็แบบว่าสร้างสวยทีนี้พอเราพูดถึงเวียนนาเนี่ยหลายๆคนก็จะชอบนึกถึงออสเตรียฮังการีเนาะตอนนั้นเนี่ยฮังการีก็เล่นใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเขาเล่นใหญ่ไปทางนีโอคลาสซิซึมก็คือเอาศิลปะคลาสสิกกรีกโรมันเนี่ยมาทำให้ใหม่สับเนียบประณีตและเหมือนจริงเข้าไปยิ่งกว่าอีกพอมาถึงศตวรรษที่19เนี่ยงานศิลปะที่ดังขึ้นมาก็คือ Art Nouveau นะคะ Nouveau แปลว่าใหม่ Art ก็คือศิลปะแปลง่ายๆก็คือศิลปะใหม่ซึ่งมันเป็น movement ที่เกิดขึ้นจากการเอางานศิลปะคลาสสิกมาทำให้สามารถใช้เป็นงานคอมเมอร์เชียลได้มากขึ้นเช่นใช้บนแพคเกจจิ้งต่างๆหรือว่าสร้างบ้านให้กับคนรวยซึ่งเราจะมีศิลปินโปรดมากๆอยู่ในยุคนี้ก็คืออัลฟอนส์มูคานะคะแล้วก็ที่บาร์เซโลนาเนี่ยก็มีศิลปินคนหนึ่งที่ดังมากๆชื่อว่าเกาดีที่ออกแบบงานจนกระทั่งจนถึงทุกวันนี้คนก็ยังไปเที่ยวบาร์เซโลนาแล้วไปแวะดูงานของเกาดีเพราะงานเขาแบบยูนิคมากๆเลยอีกจุดหนึ่งที่ทำให้บาร์เซโลนายูนิคกว่าที่อื่นเนี่ยคือเขาเรียกอาร์ตนูโวของเขาค่ะว่าโมเดิร์นิสเมซึ่งมันสวยมากมันจะมีโรงพยาบาลเก่าอันนึงที่เราอ่ะชอบแบบชอบมากๆไปเห็นแล้วแบบจะเป็นลมคือที่โรงพยาบาลนี้นะคะเป็นโรงพยาบาลที่เราเคยมาเมื่อตอน6 ปีที่แล้วแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในไม่กี่ที่ที่เรายอมจ่ายเงินเข้ามาเพราะว่าข้างในนี้สวยมากเลยคือเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นไอคอนิกของโมเดิร์นดิสเมย์อาร์ตนูโวลุคมากที่สุดที่นั่นหลายๆคนก็อาจจะงงว่าแบบเอ๊ะทำไมที่ก่อนๆเราเรียกงานศิลปะโค้งๆแบบนี้ว่าอาร์ตนูโวแต่ทำไมที่นี่เราถึงใช้คำว่าโมเดิร์นดิสเมย์เรียกว่ามันเป็นคำศัพท์ที่เขาใช้ในแถบคาตาลันแล้วก็บาร์เซโลนานี้ละกันมันเป็น movement ที่เกิดจากการที่หลังจากช่วงยุคกลางหรือยุคต่างๆที่เป็นศิลปะคลาสสิกเนี่ยคนเกิดรู้สึกเบื่อแล้วก็อยากจะได้เซนส์ของแบบความ progressive ความใหม่อะไรเงี้ยก็เลยเกิดการลองพยายาม develop งานอาร์ตให้มันเป็นในรูปแบบอื่นซึ่งมันก็มาตกที่อาร์ตนูโวที่มีความแบบอ่อนหวานชดช้อยแล้วก็ที่แถบคาตาโลเนียเนี่ยก็คือมันเป็นแนวโมเดิร์นิสเมนะคะมันก็จะเป็นการใช้สีสันที่สวยงามรวมถึงรูปทรงที่อ่อนหวานอย่างที่นี่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลก็จริงแต่ว่าออกแบบโดยการมีความคิดว่าจะทำให้สวยที่สุดเพื่อที่ผู้ป่วยจะได้มีจิตใจที่ดีที่สุดในการรักษาที่นี่ซึ่งมันเป็นความคิดที่ค่อนข้างโมเดิร์นมากๆเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่โรงพยาบาลก็แบบนอนไปเหอะแค่แบบใช้พื้นที่ให้คุ้มที่สุดเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง movement modernisme modernista อะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นในยุโรปประมาณช่วงปี 18 ปลายถึงประมาณ 1930 แถวๆนี้6 ปีที่แล้วมารู้สึกว่าที่นี่เป็นที่ที่สวยที่สุดในบาร์เซโลนา6 ปีที่แล้วเป็นที่ที่มาแล้วรู้สึกว่าสวยที่สุดในบาร์เซโลนาตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าเป็นที่ที่สวยที่สุดเช่นกันเราก็เลยเลือกที่พักอยู่ใกล้ๆจนได้เดินมาเห็นทุกวันแอเรียที่สวยมากๆนี้นะคะเป็นตึกแรกที่เขาเปิดขึ้นเพื่อให้คนไข้สามารถมาพักผ่อนได้พักผ่อนก็คือเป็นเตียงคนไข้แบบเรียงไปเลยนะแล้วระหว่างที่นอนป่วยอยู่เนี่ยเราก็จะมองเห็นเพดานอันสวยงามของสถาปัตยกรรมแบบโมเดิร์นิสเมซึ่งสวยจริงๆสวยแบบสวยคือนี่เป็นแฟนรายการ The Ghost มากแล้วก็ตลอดทริปที่เที่ยวรอบโลกเนี่ยก็คือมีความพยายามมากที่จะเอาตัวไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสที่จะเจอผีพี่แจ๊คคะคือหนูมานอนข้างๆโรงพยาบาลเก่าแล้วก็ยังไม่มีท่าทีจะเจอผีเลยค่ะหนูคิดว่าชีวิตนี้หนูคงจะไม่ได้โทรคุยกับพี่แจ๊คแล้วแต่หนูฟังรายการย้อนหลังค่ะเผื่อพี่จะอยากถามบาร์เซโลนาเป็นเมืองที่ผังเมืองดีที่สุดในโลกหลายปีซ้อนเนาะเพราะว่าแบบเมืองเขาอ่ะมันเป็นบล็อกไปหมดซึ่งพอเรามองอย่างนี้เราก็จะเห็นชัดใช่ไหมด้วยความที่เป็นสเปนเนี่ยเขาก็เคยมีอิทธิพลของพวกอิสลามมุสลิมหรืออะไรใดๆมาผสมในศาสนาด้วยแล้วก็ภูมิอากาศที่อบอุ่นเนี่ยก็ทำให้บ้านเมืองเขาดูไม่เหมือนยุโรปปกติอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของบอล
บาร์ซ่าเรอัลมาดริดเนาะถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแฟนบอลอยู่แล้วน่าจะรู้อยู่แล้วว่า2ทีมเนี่ยเขาแข่งกันหนักตัวเราส่วนตัวไม่ใช่เป็นคนดูบอลแต่ว่ารู้เรื่องนี้แค่เพราะว่าอ่านเรื่องประวัติศาสตร์คาตาลันก็คือเรื่องที่เขาแบบว่าอยากจะเป็นรัฐอิสระซึ่งทุกครั้งที่บอลบาร์เซโลนาสู้กับบอลเรอัลมาดริดเนี่ยก็จะแข่งกันแบบโหดมากๆเลยนะเพราะว่าเขาถือว่ามันเป็นแบบศักดิ์ศรีของความเป็นชาติเขาอะไรอย่างงี้แต่โดยรวมๆนะบาร์เซโลนาเป็นเมืองที่กลับมาอีกรอบแล้วรู้สึกหลงรักมากกว่าเดิมความโมเดิร์นมันยังไม่หยุดเนอะอย่างเบอร์ลินเยอรมันเนี่ยเขาก็สร้างลัทธิที่ชื่อว่าบาวเฮาส์ขึ้นมาซึ่งสิ่งก่อสร้างหรือการดีไซน์ตรงจุดเนี้ยจะเริ่มมีความแบบโมเดิร์นในเซนส์ที่เราคนปัจจุบันมองแล้วรู้สึกว่าโมเดิร์นละแล้วปัจจุบันนะงานศิลปะในยุโรปก็ยังพัฒนาอย่างไม่จบสิ้นนะคะอย่างที่โคเปนเฮเกนเนี่ยซึ่งเป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีความโดดเด่นมากในเรื่องของงานดีไซน์เขาก็จะมีงานในแบบของเขาเองซึ่งจริงๆแล้วมันยังมีเรื่องราวในยุคปัจจุบันที่ส่งผลต่องานศิลปะยุโรปอีกมากมายเช่นสงครามโลกครั้งที่1และ2แต่ว่าเราคิดว่าคลิปเนี้ยมันยาวมากๆแล้วมันก็เป็นตัวเกริ่นที่ดีที่แบบว่าเราเดินทางมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วเราจบทวีปยุโรปแล้วเราคิดว่าเราเล่าประมาณเนี้ยกำลังดีและเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะเดินทางไปที่แอฟริกาแล้วก็เอเชียซึ่งมันก็เป็นแหล่งศิลปะในแบบของตัวเองที่มีประวัติศาสตร์แบบแน่นมากๆเช่นกันแล้วไว้เดี๋ยวเราเดินทางครบไปถึงจุดนั้นเราเล่าเรื่องต้นกำเนิดของศิลปะเราอาจจะค่อยวนมาเล่าเรื่องงานศิลปะในช่วงสงครามหรืออะไรประมาณนั้น anyway เราหวังว่าแบบ EP นี้จะสนุกกันเนาะมันแบบยาวนิดนึงแต่ว่าเราเลือกรูทการเดินทางของเราเพื่อให้เราสามารถตามรอยงานศิลปะแล้วก็ประวัติศาสตร์เหล่านี้ได้เพราะแบบมันเป็นแพชชั่นมันเป็นความชอบของเราเองเราก็หวังว่าการเล่าเรื่องของเราในวันนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยการท่องเที่ยวมันสนุกนะพอเรารู้เรื่องราวเบื้องหลังแล้วก็ถ้าเกิดว่าบังเอิญคุณได้ไปเที่ยวในรูทเดียวกับเราคุณอาจจะแบบรู้สึกเข้าใจแล้วก็สนุกกับมันมากขึ้นวันนี้ก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเซอร์ไพรส์ก็คือคลิปนี้นะคะจริงๆแล้วคนที่ช่วยเราหาข้อมูลเนี่ยคือน้องชายของเรานั่นเองหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าปั่นมีน้องชาย1คนเนาะซึ่งน้องปั่นเนี่ยก็เป็นเนิร์ดประวัติศาสตร์มากๆจริงๆคือแบบแน่นกว่าปั่นเยอะเลยนะคะซึ่งน้องเนี่ยทำช่องอยู่ใน TikTok ชื่อช่องว่า Have He's เนาะเนื้อหาจริงๆดีแบบดีมากๆปั่นว่าเพอๆดีกว่าช่องปั่นอีกถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้เราชอบสไตล์นี้ของปั่นก็ไป follow น้องชายปั่นเนาะน้องชื่อปุ้งแปะลืมบอกชื่อเลยค่ะก็ประมาณนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย